สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนวิธีการเข้าหัวสัญญาณกล้องวงจรปิดนะครับสำหรับกล้องวงจรปิดก็จะที่เขาใช้โดยทั่วไปก็คือจะใช้พวกสาย RG6 นะครับ RG6 แล้วก็หัวที่เราจะเข้าก็เป็นหัว BNC นะครับก็เครื่องมือที่เราจะใช้ในการทำงานในครั้งนี้ก็คือมีคัตเตอร์นะครับแล้วก็มีครีมแล้วก็มีหัวสัญญาณที่เราจะเข้ากับสายครับเริ่มต้นเลยนะครับขั้นแรกเรานำคัตเตอร์นะครับมากรีดที่สายกะระยะสักประมาณนี้นะครับประมาณข้อนิ้วมือแล้วก็ตัดกรีดให้ขาดไปเลยนะครับให้ถึงลวดข้างในตรงกลางนะครับครั้งแรกตัดเข้าไปก่อนแล้วก็ดึงออกมาให้เป็นลักษณะนี้นะครับตอนที่2ก็คือใช้มีดกรีดเข้าไประยะก็ประมาณนี้นะครับผมกะดูก็ประมาณครึ่งข้อนะครับแล้วก็กรีดแต่ว่าทีนี้เรากรีดไปอย่าให้มันขาดเข้าไปลึกถึงเส้นข้างในคือปาดให้ถึงประมาณมันจะมีเป็นใยอยู่นะครับตรงนี้ปาดให้ถึงตรงนี้แล้วก็ดึงออกเป็นลักษณะนี้นะครับแล้วก็เราก็ทีนี้ก็ใช้มือนะครับเอาสายปัดออกมาไว้ลักษณะนี้นะครับผมโอเคมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับผมโอเคจากนั้นแล้วก็นำหัว F type อันนี้เรียกหัว F type นะครับเข้ามาใส่เข้าไปนะครับแล้วก็หมุนเกลียวเข้าไปมันเป็นเกลียวนะครับพยายามหมุนเข้าไปค่อนข้างแน่นนะครับหมุนเข้าไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะมีตัวขาวๆโผล่อาจจะใช้ครีมช่วยนะครับถ้ามันแน่นมากก็คือหมุนเข้าไปจนให้ไส้ในขาวๆนะครับมาเสมอกับตัวข้างในมันครับเดียวข้างในเห็นไหมครับโอเคทีนี้ลักษณะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับจากนั้นแล้วก็อันนี้รู้สึกมันจะยาวไปแล้วก็ตัดออกหน่อยตัดให้เหลือสักประมาณนี้จากนั้นก็ใส่หัวนี้เข้าไปยัดเข้าไปแล้วก็หมุนนะครับโอเคเท่านี้ก็เรียบร้อยครับหัวสัญญาณกล้องวงจรปิดเอาไปเสียบเข้ากับตัวกล้องวงจรปิดได้เลยขอบคุณครับผม